สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่องนากาจิมะนะครับและเช่นเดิมเพื่อนๆอยู่ในเกม Tale of Grimm ครับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับที่ออกช้าไปนิดนึงนะครับพอดีว่าเมื่อวานเราป่วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ไหวจริงๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับในส่วนของคลิปสรุปเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นหลายส่วนด้วยกันนะครับก็ตั้งแต่3อีเวนต์ใหม่สกิลของ Ugly Duckling ซิจิลสำหรับ Ugly Duckling แล้วก็เนื้อเรื่องตัวละครไปถึงประวัติตัวละครนะครับจริงๆตัวเกมเขาได้เปลี่ยนชื่อน้องจาก Ugly Duckling หรือแค่ Duckling เฉยๆแล้วนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละผมติดมานะฮะก็อย่าว่ากันเลยเนาะโอเคครับมาเริ่มในส่วนของ3อีเวนต์ใหม่กันก่อนนะครับอีเวนต์แรกก็คือ Premium Weekly ครับในส่วนตรงนี้ก็คือการซื้อแพ็กเกจเดียวแล้วก็รับของรางวัลรายวันครับโดยในวันแรกเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ Duckling เข้าทีมครับในส่วนของอีเวนต์ที่2ก็คือ Fighting Duckling ครับเป็นการขายสกินตัวละครใหม่คู่กับตัวละครใหม่ครับอย่าง Duckling เพื่อนๆก็จะได้เข้าทีมเลยเหมือนกันเมื่อซื้อแพ็กเกจนี้ครับนอกจากนี้เพื่อนๆก็ยังได้ Diamond แล้วก็ Oz Voucher ด้วยนะครับอีก10ม้วนต่อกันด้วยอีเวนต์ที่3ก็คือ Duckling Wish ครับในส่วนของอันนี้เนี่ยก็มีตั้งแต่หน้า Sign In นะครับ Sign In เหมือนเดิมครับมันก็คือการแจกของรายวันครับซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยมันมีทั้งหมด7วันครับเพื่อนๆก็จะได้รับของไอเทมรายวันมีตั้งแต่ Remake Crystal Oz Voucher แล้วก็ในวันสุดท้ายก็จะได้ Duckling เข้ามาในทีมนะครับในหน้าที่2ก็คือหน้า Story ครับเป็นการบอกเล่าที่มาของ Duckling ผ่านด่านครับที่จะปลดล็อกในแต่ละวันครับและเมื่อเพื่อนๆผ่านด่านก็จะมีของรางวัลอย่าง Oz Voucher ที่ใช้ในการสุ่มของกิจกรรมนี้ด้วยนะครับหน้าที่3ของอีเวนต์นี้นะครับก็คือ Star Up ครับก็ถ้าเพื่อนๆได้ Duckling มาแล้วมีการอัปเกรดดาวของเขาเนี่ยไปสู่ดาวสูงๆเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลปลดล็อกเช่นเดิมครับส่วนหน้าที่4เนี่ยคือหน้าแพ็คครับมีของรางวัลแจกฟรีรายวันครับส่วนเพื่อนๆที่อยากได้ออสคูปองเพิ่มก็สามารถมาซื้อได้ที่หน้านี้นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆลืมมากดรับของรางวัลฟรีเนี่ยอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวมันก็จะตีเข้าเมลบ็อกให้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแล้วก็มาถึงหน้าสุดท้ายนะครับก็คือหน้าซัมมอนครับของที่ใช้สุ่มในกิจกรรมต้อนรับตัวละครใหม่นี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ Oz Voucher ครับแล้วก็โดยทุกการสุ่มเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ไอเทมที่ชื่อว่า Duck Swimling หรือว่าห่วงยางเป็ดน้อยตัวนี้มานะครับซึ่งห่วงยางตัวนี้เนี่ยจะใช้แลกของไอเทมในช็อปอีกทีนึงนะครับซึ่งการสุ่ม1ครั้งก็ได้1อันนั่นแหละนะครับแล้วก็โดยในเรื่องของการสุ่มโดยใช้เพชรฟ้ายังคงเหมือนเดิมครับก็คือมี20สิทธิ์ต่อ1วันครับแล้วก็มีสิทธิ์สุ่มฟรี1ครั้งต่อวันส่วนเรทในการสุ่มก็เป็นไปตามนี้เลยครับโอกาสได้ดักลิงอยู่ที่ 1.20% โอกาสได้เพชรฟ้า 10,000 ก้อนอยู่ที่ 0.10% โอกาสได้ฮีโร่ธาตุน้ำไฟลมระหว่างการสุ่มปกติอยู่ที่ 5.38% โอกาสได้ฮีโร่ธาตุแสงและความมืดอยู่ที่ 1.77% อีพิกเกียอยู่ที่ 3% ฮีโร่ชาร์ด4 ดาวอยู่ที่ 18.01% แล้วก็แลไอเทมอยู่ที่ 71% ครับโดยเรทในการสุ่มเนี่ยจะเป็นสำหรับหน้านี้เท่านั้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าการสุ่มก็ยังคงเหมือนเดิมครับก็จะนับเฉพาะจากอีเวนต์ตัวนี้นะครับโดยไม่นับในส่วนของการสุ่มจากพวก Special Summon Common Summon หรือว่า Friendly Summon นะครับต่อมาก็เป็นในเรื่องของสกิลของตัวละครใหม่นะครับสำหรับ Duckling เนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในร่างสัตว์เรียกได้เลยว่าหายากนะครับที่เดฟจะออกตัวละครใหม่ที่ไม่ใช่คนออกมาครับถึงสกินของน้องในเซิร์ฟจีนเนี่ยในทีมโจรสลัดแล้วว่าสกินนั้นจะสวยกว่าสกินที่ออกขายตอนนี้นะครับเราว่าเราชอบสกินนั้นมากกว่านะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูสกิลของน้องกันเลยนะครับสกิลแรกเนี่ยจะเป็นการให้บัฟ2อย่างกับฮีโร่2ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดเป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นครับโดยบัฟดังกล่าวก็คือคอมโบกับ Water Shield ครับซึ่ง2บัฟนี้เนี่ยจะร่ายออกมาก่อนโดยไม่สนใจค่าสปีดครับสำหรับบัฟคอมโบเนี่ยจะส่งผลให้รูนอย่างคอมโบแล้วก็ Echo ปรับการแสดงผลเป็น 50% ครับส่วนดาเมจเมื่อคอมโบแล้วก็โอกาสที่ทำให้เป้าหมายติดสถานะคอนโทรลจะอยู่ที่ 50% ครับส่วนบัฟ Water Shield เนี่ยจะส่งผลให้เพิ่มค่าพลังป้องกัน 20% และเมื่อตัวละครที่ได้รับบัฟนี้ถูกโจมตีก็มีโอกาส 50% ที่จะฟื้น HP จากค่าพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของตัวละครนั้นครับส่วนสกิลที่2เป็น Passive สกิลที่จะเพิ่มค่า HP 20% พลังโจมตี 40% แล้วก็ค่าสปีด 120 แต้มครับสกิลที่3เป็นท่าโจมตีทำดาเมจเวท 160% ใส่ศัตรูทุกตัวครับโดยมีโอกาส 100% ที่จะใส่ดีบัฟอย่าง Water Soul ใส่เป้าหมาย2ตัวที่อยู่แถวกลางแล้วก็แถวหลังมีผลทั้งหมด2เทิร์นครับสำหรับดีบัฟใหม่อย่าง Water Soul จะมีผลทำให้ลดพลังป้องกันของเป้าหมายลง 20% และกรณีที่เป้าหมายที่ติดเนี่ยออกไปทำการโจมตีเขาก็จะติดสถานะ Water Reverse เข้ามา1แต้มครับโดยสถานะ Water Soul เนี่ยมันมีผลทั้งหมด2เทิร์นนะครับส่วน Water Reverse เนี่ยมันจะส่งผลให้ทำการลดพลังโจมตี 15% แล้วก็สปีด 8% ครับซึ่งแต่ละแต้มมีผล2เทิร์นแล้วก็เก็บได้มากสุด3แต้มครับ
ส่วนสกิลที่4เนี่ยหลังจากที่ดักลิงได้ทำการช่วยเหลือเป้าหมายโดยใช้สกิลที่1เป็นจำนวนทั้งหมด2ครั้งเขาจะทำการฮีลหมู่โดยคิดจาก 160% ของพลังโจมตีของตัวเองให้กับทั้งทีมครับแล้วก็มีการปรับเพิ่มผลเอฟเฟกต์ของสกิลใดๆของดักลิงอีก 30% ครับในมุมมองของเรานะครับเราว่าดักลิงเป็นตัวละครที่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะใช้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าสกิลแรกเนี่ยมันมีผลกับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดทั้งหมด2ตัวครับเพราะงั้นเนี่ยดักลิงเขาไม่ได้ออกแบบมาปกป้องตัวละครที่มี HP ต่ำหรือว่าเพื่อนร่วมทีมที่กำลังอ่อนแอสักเท่าไหร่นะครับส่วนในเรื่องของการฮีลหมู่เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องรอสกิลที่1แสดงผลไปแล้ว2ครั้งนะครับเขาถึงจะทำการฮีลให้ครับแล้วก็ผลของสกิลที่4เนี่ยมันยังส่งผลให้ตัวเขาเนี่ยเหมาะกับเกมที่ยืดเยื้อมากๆนะครับแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยเรามองว่ามันก็ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยก็ยืดเยื้อเช่นกันนะครับเช่นถ้าสมมุติว่าด่านแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่าอีกฝ่ายมีการวางโซฟีคอยชุบชีวิตอยู่นะครับอย่างด่านแรกๆเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวกำจัดซัพพอร์ตเลยเรียกได้เลยว่าเกมมันจะค่อนข้างยืดเยื้อแล้วก็นานครับส่วนคอมโบกับ Water Shield เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยที่ปล่อยลง Discord เนี่ยเห็นว่าบัฟตัวนี้ล้างไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้คำอธิบายที่ออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ระบุนะครับว่าล้างได้หรือว่าล้างไม่ได้นะครับก็ถ้าสมมุติว่ามันล้างได้ขึ้นมาความน่าสนใจของตัวละครตัวนี้ก็จะค่อนข้างติดลบนะครับแต่เราคิดว่าไม่น่าจะล้างได้นะครับในส่วนบัฟตัวนี้นะครับแล้วก็อย่างไรก็ดีเนี่ยยอมรับว่าในส่วนของดีบัฟอย่าง Water Reverse เนี่ยถ้าอีกฝ่ายติดเนี่ยโหดจริงๆครับเพราะว่าค่าพลังโจมตีกับสปีดที่ลดไปเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับก็โดยรวมเนี่ยเราก็ยังมองเหมือนเดิมนะครับว่าเขาอยู่แรง A ครับแล้วก็เหมาะกับทีมธาตุน้ำเพียวๆซะมากกว่านะครับต่อมาก็เป็นรูนน่าใช้สำหรับ Ugly Duckling นะครับในมุมมองของผมก็มีตามนี้เลยครับ Physical Resist เพิ่มความต้านทานดาเมจกายภาพ Magic Resist เพิ่มความต้านทานดาเมจเวทมนต์ Damage Relief เพิ่มความต้านทานดาเมจ2เทิร์นครับแล้วก็ Rigid เพิ่ม HP แล้วก็ลดในส่วนของ Damage Overtime หรือว่า Damage ที่เกิดจากดีบัฟใดๆลงAsylum ลดดาเมจที่เกิดจากในส่วนของฮีโร่ที่ใส่สกิลเสริมอย่าง Critical Rate Combo หรือว่า Echo นะครับเวลากลุ่มนี้เข้ามาตีเนี่ยก็ดาเมจจะลดลงนะครับแล้วก็นอกนั้นก็มี Crit Resist ที่จะเพิ่มค่าความต้านทานดาเมจ Critical Survive ที่จะทำให้เขามีโอกาสชุบชีวิตแล้วก็เพิ่ม HP เล็กน้อยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น Dodge ที่เพิ่มอัตราการหลบหลีกครับสำหรับรูนโดยรวมเนี่ยจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งแล้วก็ความทนทานให้นะครับเนื่องจากว่าสกิลส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะเด่นเรื่องการบัฟแล้วก็ดีบัฟมากกว่าการฮีลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าเขาจะต้องเอาตัวรอดไปให้ได้เลทเกมนะครับมันถึงจะเวิร์กนะครับสำหรับตัวเขาเนาะประกอบกับสกิลที่4ของเขามันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าตัวเขาต้องอยู่นานๆในเกมนี้นะครับถ้าเขาตายตั้งแต่แรกๆเรามองว่าสกิลของเขาอย่างสกิลแพสซีฟที่4มันก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะครับส่วนเรื่อง Echo เนี่ยเราว่าแล้วแต่ละคนเลยนะครับแต่ว่าเรามองว่าในส่วนของสายซัพพอร์ตเนี่ยเขาไม่สามารถทำดาเมจอะไรได้เยอะอยู่แล้วครับประกอบกับตัวละครนี้ก็ไม่มีแบบแนวเก็บสแต็กอะไรด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่ Echo มาเราว่าเฉยๆนะจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมจะไปเน้นเพิ่มค่าความต้านทานให้กับตัวละครนี้ซะมากกว่านะครับมาต่อกันด้วยประวัติตัวละครจากเกมนะครับในส่วนของตัวละครนี้เนี่ยเขามีสายสัมพันธ์กับ Black Swan นะครับก็เรียกได้เลยว่าเป็นพี่เขาเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Black Swan หรือว่าหงส์ดำตรงนี้เป็นตัวละครระดับ4ดาวครับซึ่งมีเนื้อเรื่องปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างคาบเกี่ยวกับอีเวนต์นี้เลยนะครับก็คิดว่าเล่าไปเลยก็น่าจะพอเห็นเนื้อเรื่องโดยรวมของ Duckling ได้ดีครับมาเริ่มกันเลยนะครับเรื่องราวเริ่มต้นในดินแดนที่สวยงามแห่งออสมีทะเลสาบแห่งหนึ่งสวยงามราวกับกระจกใบหญ้าพลิ้วไหวไปเป็นคลื่นตามสายลมที่พัดผ่านมาณทะเลสาบแห่งนั้นมีบรรดาฝูงหงส์ขาวขนของพวกมันขาวดุจหิมะใช้ชีวิตเริงร่าอย่างมีความสุขและภูมิใจในความงดงามของตัวมันเองแต่ดูเหมือนว่าความภูมิใจของพวกมันนั้นจะนำมาซึ่งการกีดกันเจ้าลูกเป็ดตัวน้อยแล้วก็หงส์ดำให้ต้องอยู่สุดขอบสระอันห่างไกลเพียงเพราะทั้งสองช่างดูแตกต่างดูอัปลักษณ์และแม้ว่าทั้งสองจะพยายามหลีกเลี่ยงฝูงหงส์ขาวแล้วแต่ดูเหมือนว่าความพยายามเหล่านั้นช่างสูญเปล่าหงส์ขาวเหล่านั้นพยายามไล่ทั้งสองออกจากเมืองแห่งเทพนิยายตกดึกวันหนึ่งทั้งสองนั่งปลอบใจกันและกันลูกเป็ดน้อยก็ได้กล่าวว่าไม่ว่าพี่จะเป็นอะไรพี่ก็ยังคงเป็นหงส์ที่สวยงามในสายตาของผมส่วนหงส์ดำก็ได้กล่าวตอบไปว่าแม้ว่าตอนนี้เธอจะอ่อนแอแต่วันหนึ่งเนี่ยเธออาจจะเป็นหงส์ขาวที่สง่างามก็ได้นะตัวของหงส์ดำชอบการเต้นบัลเล่ต์แต่นั่นเป็นสิ่งต้องห้ามในสวอนเล็กแห่งนี้เพราะหากหงส์ขาวมาเจอ
หงส์ดำก็จะถูกตีและดูถูกหรือแม้แต่พยายามสาปแช่งเธอให้กลายเป็นอีกาในทุกค่ำคืนเมื่อหงส์ขาวทุกตัวหลับลงไปแล้วหงส์ดำก็มักจะแอบมาเต้นรำท่ามกลางความมืดโดยมีผู้ชมเป็นเจ้าเป็ดน้อยและวันหนึ่งชายหนุ่มที่ชื่อว่ารอนก็ได้บังเอิญผ่านมาที่ทะเลสาบท่วงท่าและความงามของหงส์ทำให้เขาตกตะลึงในที่สุดหงส์ดำก็ได้รับรู้ถึงตัวตนของชายหนุ่มเธอตกหลุมรักใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาแต่เมื่อเขาพยายามเข้ามาใกล้หงส์ดำก็ตกใจแล้วก็ได้หนีไปวันถัดมาก็มีข่าวลือเกี่ยวกับหงส์ดำแพร่กระจายไปทั่วเมืองแห่งเทพนิยายผู้คนแห่แหนมาชมที่ทะเลสาบพร้อมกับความหวังว่าเขาจะโชคดีพอที่จะได้เห็นหงส์ดำในตำนานเจ้าหงส์ขาวทั้งหลายคิดว่าผู้คนมาชมความงามของพวกมันต่างออกมาโอบอวดปีกสีขาวดุจหิมะของมันแต่เมื่อพวกมันรู้ว่าชาวเมืองเหล่านั้นไม่ได้มาชมมันแต่กลับพูดถึงแต่หงส์ดำตกดึกวันนั้นบรรดาหงส์ขาวขี้ฉาทำร้ายหงส์ดำอย่างรุนแรงแม้เจ้าเป็ดน้อยจะพยายามห้ามแต่ความพยายามนั้นกลับไร้ผลหงส์ดำถูกทำร้ายอย่างหนักและในที่สุดเธอก็สามารถออกจากวงล้อมอันชุลมุนนี้ได้เธอหนีออกจากเมืองแห่งเทพนิยายพร้อมกับบาดแผลหงส์ดำเดินทางต่อไปความเจ็บปวดแผ่ซ่านร่างของเธอในทุกย่างก้าวจนกระทั่งในที่สุดเธอก็สามารถเดินออกจากเมืองมาได้ผ่านแมกไม้รู้ตัวอีกทีหนึ่งเธอก็หลงทางท่ามกลางความมืดอากาศเริ่มหนาวเย็นขึ้นทีละน้อยและในที่สุดเธอก็ได้บังเอิญพบกับปีศาจตนหนึ่งเจ้าปีศาจเจ้าเล่ห์เสแสร้งทำใจดีบอกว่าจะรักษาร่างกายของเธอให้โดยมีค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆหงส์ดำที่ทั้งหนาวทั้งเจ็บปวดและเสียใจจึงตอบกลับไปว่าอะไรก็ได้ทั้งนั้นงั้นก็หลับตาลงสิเจ้าปีศาจกล่าวหงส์ดำหลับตาลงไม่นานนักร่างกายของเธอก็ได้รับการเยียวยารักษานอกจากนี้เจ้าปีศาจยังมอบร่างกายที่เป็นมนุษย์ให้กับเธอจากนั้นมันก็ได้ย้อมจิตใจของหงส์ดำไปด้วยความมืดและเข้าสิงสู่จิตใจของนางตัดภาพกลับมาที่เจ้าหนุ่มรอนนะครับเขาก็ยังคิดถึงแต่หงส์ดำเขาออกตระเวนตามหาเธอทั้งทะเลสาบป่าแต่ก็ยังไม่เจอหงส์ดำเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งวันหนึ่งเหมือนโชคชะตาหล่อนพบเด็กสาวที่มีปีกหงส์สีดำตกลงมาจากท้องฟ้าเมื่อหล่อนรับเธอไว้ในอ้อมแขนเขาก็รู้ทันทีว่านี่คือหงส์ดำที่เขาตามหาเขาพยายามเอ่ยคำสารภาพรักที่มีต่อเธอแต่เธอกลับพละออกจากเขาแล้วก็บินมุ่งตรงไปยังทะเลสาบหงส์ขาวตัดภาพกลับมาที่เจ้าเป็ดน้อยเขาเดินออกตามหาหงส์ดำผู้เป็นเสมือนพี่สาวอย่างไร้จุดหมายจนกระทั่งเขาได้พบกับนางฟ้าและด้วยความช่วยเหลือของนางฟ้าเจ้าเป็ดน้อยก็ได้รับทั้งความกล้าหาญและเวทมนต์นางฟ้าได้บอกกับเจ้าเป็ดน้อยว่าตอนนี้หัวใจของหงส์ดำมีปีศาจสิงสู่อยู่เมื่อรู้ดังนั้นเจ้าเป็ดน้อยก็ออกเดินทางไปยังทะเลสาบหงส์ขาวทันทีตัดกลับมาที่ทะเลสาบตอนนี้หงส์ดำได้มาถึงทะเลสาบแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอได้เริ่มต้นร่ายรำหมอกแห่งความมืดค่อยๆกระจายปกคลุมไปทั่วทะเลสาบอย่างช้าๆจนทะเลสาบที่สวยงามถูกย้อมไปด้วยสีม่วงทมิฬหงส์ขาวที่เพิ่งจะรู้ตัวถึงสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นแต่การรู้ตัวนั้นมันก็สายไปเสียแล้วและแม้ว่าพวกมันจะพยายามหนีแต่เงาทมิฬก็ย้อมร่างของมันด้วยความมืดของรัตติการและในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนั้นลูกเป็ดน้อยได้ใช้เวทมนต์บทใหม่กลายร่างของตนเป็นหงส์ขาวที่สง่างามเพื่อช่วยเหลือหงส์ดำที่ดีกับเธอเสมอมาจนเธอเรียกได้เลยว่าหงส์ดำคือครอบครัวคนสำคัญคนเดียวของเธอก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องในเกมนะครับก็เรียกได้เลยว่าในส่วนตัวเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันจะอยู่ในลายของหงส์ดำซะมากกว่านะครับผมก็เลยเอาลายนี้มาเล่าไปเลยนะครับส่วนลายของน้องเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยก็ยังเหมือนกับตัวของเทพนิยายนะครับซึ่งตัวแม่ก็ไม่ได้รักในส่วนของตัวดักลิงอะไรมากมายนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวดักลิงเขาก็ยังโดนรังแกจากสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มด้วยนะครับก็เรียกได้เลยว่าชีวิตของเขาก็ค่อนข้างน่าสงสารจนมาเจอหงส์ดำที่เป็นเหมือนพี่สาวคนเดียวของเขานั่นเองครับโอเคครับเมื่อเพื่อนๆได้รู้จักเขาผ่านเกมแล้วเรามารู้จักตัวละครนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงกันสักหน่อยนะครับตัวละครนี้มาจากเรื่อง Ugly Duckling หรือว่า Den Grey Ellie เป็นผลงานของนักประพันธ์ชาวเดนมาร์กอย่างฮันคริสเตนแอนเดอร์สันปี 1805 ถึง 1875 ครับมันถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในหนังสือ New Fairy Tale First Volume ในปี 1843 โดยตัวเรื่องเล่าถึงแม่เป็ดที่นั่งฟักไข่แล้วก็พบกับสิ่งที่น่าประหลาดใจตรงที่ลูกของมันตัวหนึ่งช่างอัปลักษณ์เจ้าตัวน้อยเกิดมาอย่างไร้เดียงสาพร้อมกับคำดูถูกและเหยียดหยาม
มันได้ไปอาศัยอยู่กับฝูงเป็ดป่านายพรานก็มาล่าเป็ดฝูงนั้นพอได้ไปอยู่กับหญิงชราแมวของหญิงชราก็กลั่นแกล้งมันอย่างไร้ความปราณีจนมันต้องกลับมาโดดเดี่ยวอีกครั้งและเมื่อมันเติบโตมันก็ได้ตัดสินใจว่ามันจะไม่ยอมใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอีกแล้วมันตัดสินใจไปอยู่กลางฝูงหงส์พร้อมกับความคิดที่ว่าอย่างน้อยถ้าจะตายก็ขอตายด้วยน้ำมือของสิ่งที่สง่างามนี้ละกันแต่ฝูงหงส์กลับต้อนรับมันเข้าฝูงอย่างอบอุ่นและเมื่อมันมองไปยังเงาสะท้อนในน้ำมันก็ได้พบว่ามันไม่ใช่ลูกเป็ดขี้เหร่อีกต่อไปแต่มันคือหงส์ที่สง่างามและเมื่อฝูงหงส์ทะยานสู่ท้องฟ้ามันได้สยายปีกของมันบวยบินสู่ท้องฟ้าไปสมทบกับครอบครัวใหม่สำหรับเทพนิยายเรื่องนี้แอนเดอร์สันได้เคยกล่าวว่านิทานเรื่องนี้เป็นภาพสะท้อนชีวิตของตัวของเขาเองและเมื่อถูกสัมภาษณ์โดยกิลควอนตุสที่ได้ถามว่าเมื่อไหร่เขาจะเขียนอัตชีวประวัติของตนเองแอนเดอร์สันได้ตอบสั้นๆว่าเขาได้เขียนไว้ในงานประพันธ์ The Ugly Duckling เรียบร้อยแล้วโดยงานประพันธ์ชิ้นนี้ของแอนเดอร์สันเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จเลยทีเดียวครับส่วนเรื่องของการดัดแปลงผลงานชิ้นนี้เนี่ยก็เคยถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์ฉบับขาวดำของดิสนีย์ที่ชื่อว่า The Ugly Duckling ในปี 1931แล้วก็ยังถูกดิสนีย์นำมารีเมคอีกครั้งในปี 1939 ซึ่งคราวนี้ถูกทำเป็นภาพยนตร์ฉบับสีครับในชื่อ Silly Symphony Ugly Duckling 1939 ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาชมได้ผ่าน YouTube ครับโดยผลงานชิ้นนี้ของดิสนีย์ได้รับรางวัล Academy Award for the Best Short Subject ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากในส่วนดิสนีย์ในปี 1932 ยาสึจิ มูราตะก็ได้กำกับภาพยนตร์แอนิเมชันที่มีความยาวถึง 15 นาที ชื่อ Ahiri no Goจากนั้นในปี 1954 ทอมแอนด์เจอรี่ก็นำตัวละครหนึ่งมาใช้ครับโดยตัวละครชั้นชื่อว่าจาวฮาร์ดดักลิงหรือว่าน้องลูกเป็ดจิตตกนั่นเองครับและต่อมาในปี 1956 โซเวียตแอนิเมชันสตูดิโอสยามูฟิล์มได้ผลิตแอนิเมชันความยาว 15 นาทีต่อมาเนี่ยก็มีการประยุกต์ใช้ครั้งหนึ่งครับในเรื่อง Princess Chuchu ซึ่งตัวอนิเมะเล่าถึงเจ้าเป็ดน้อยที่กลายเป็นนักบัลเล่ต์หงส์ขาวออกฉายครั้งแรกในปี 2002 ครับส่วนในปี 2006 เนี่ย Danish Animation Film Studio ก็ได้นำมาทำภาพยนตร์แอนิเมชัน The Ugly Duckling and Me และไม่ใช่แค่เพียงงานแอนิเมชันครับแต่ว่าเป็นงานมิวสิคอลหนังสือภาพสำหรับเด็กหรือแม้แต่บัลเล่ต์ก็มีการประยุกต์ต่อยอดจากนิทานเหมือนกันครับทำให้เรื่องราวของลูกเป็ดขี้เหร่ยังเป็นนิทานที่ก้าวสู่ยุคสมัยใหม่จากปี 1843 จนถึงปี 2022 นิทานเรื่องนี้ยังคงเล่าขานเป็นเวลากว่า 179 ปีแล้วครับและนั่นก็เป็นข้อมูลที่ผมเรียบเรียงมาครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับวันนี้ช่องนากาจิมะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ